หลังจากที่รัฐบาลและรฟม.นะคะได้ลงนามสัญญากับบริษัทผู้รับเหมาที่ผ่านการคัดเลือกด้านราคาทั้ง 6 สัญญารวมเป็นมูลค่าถึง 79,221 ล้านบาทก็ถือเป็นการเริ่มต้นการพัฒนาระบบรางยกระดับคุณภาพชีวิตการเดินทางของคนกรุงเทพเพราะรถไฟฟ้าสายนี้ค่ะเปรียบเป็นเส้นทางที่เชื่อมฝั่งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกของกรุงเทพเข้าไว้ด้วยกันติดตามจากรายงานค่ะจราจรติดขัดถือเป็นปัญหาสำคัญของคนกรุงเทพมหานครที่ต้องเสียเวลากับการเดินทางการจัดทำโครงการพื้นฐานด้านคมนาคมทางรางจึงเป็นตัวช่วยสำคัญที่รัฐบาลนำมาใช้แก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งคนกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกที่จะเชื่อมโยงการเดินทางให้ใช้เวลาน้อยลงโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มที่รัฐบาลกำลังเดินหน้าก่อสร้างในปี 2560 เป็นหนึ่งในเส้นทางสำคัญที่จะเชื่อมการเดินทางของกรุงเทพตั้งแต่ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าในระบบรถไฟฟ้ามหานครซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระบบขนส่งมวลชนทางรางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เป็นระบบรถไฟฟ้าที่มีทั้งโครงสร้างใต้ดินและยกระดับมีแนวเส้นทางที่รองรับการเดินทางภายในเขตเมืองตามแนวตะวันตกสู่ตะวันออกระยะทางรวม 39.6 กิโลเมตรเป็นสถานีใต้ดิน 23 สถานีและสถานียกระดับ 7 สถานีโดยโครงการเริ่มต้นจากสถานีรถไฟตลิ่งชันจากนั้นใช้แนวเขตรถไฟสายบางกอกน้อยผ่านโรงพยาบาลสิริราชลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าผ่านใต้ถนนราชดำเนินแล้วเบี่ยงใช้แนวถนนหลานหลวงผ่านยมราชแล้วเข้าสู่ถนนเพชรบุรีเลี้ยวเข้าถนนราชปรารภถึงดินแดงแล้วเลี้ยวไปตามถนนวิภาวดีรังสิตผ่านศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 ดินแดงตัดตรงไปเชื่อมกับโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยแล้วเบี่ยงเข้าแนวถนนพระราม 9ตัดถนนประดิษฐ์มนูนธรรมเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรามคำแหงผ่านแยกลำสาลีแยกถนนกาญจนาภิเษกไปสิ้นสุดที่สถานีสุวินทวงศ์บริเวณมีนบุรีทั้งนี้เพื่อความคุ้มค่าในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มจะมีเส้นทางที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงสีเหลืองและแอร์พอร์ตเรลลิงโดยจุดที่จะเริ่มลงมือก่อสร้างในปีนี้คือช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีสุวินทวงศ์มีสถานีเริ่มต้นจากสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ประกอบด้วยสถานีใต้ดิน 10 สถานีได้แก่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสถานีรฟม.สถานีวัดพระราม 9สถานีรามคำแหง 12สถานีมหาวิทยาลัยรามคำแหงสถานีราชมังคลาสถานีหัวหมากสถานีลำสาลีสถานีศรีบุรพาและสถานีบ้านม้าและมีสถานียกระดับ 7 สถานีได้แก่สถานีสัมมากรสถานีน้อมเกล้าสถานีราชพัฒนาสถานีวัดบางเพ็งสถานีเคหารามสถานีมีนบุรีและสถานีสุวินทวงศ์รวมระยะทางประมาณ 22.57 กิโลเมตรการเดินหน้าก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มถือเป็นหนึ่งในแผนงานเมกะโปรเจกต์ที่รัฐบาลกำลังเร่งเดินหน้าผลักดันให้เกิดการขนส่งที่ครบวงจรและยังมีเส้นทางอีก10 สายที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เตรียมเดินหน้าผลักดันเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนกรุงกับการแก้ไขปัญหาจราจรพร้อมๆกับการเรียกความเชื่อมั่นกับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ